สวัสดีค่ะก็เป็นวันที่รอคอยนะคะฝนตกตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะอาจจะไม่แรงมากแต่ก็ทำให้ความร้อนหายไปแล้วนะคะวันนี้เด็กๆก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะนอกจากนอนแม่ก็เลยเก็บภาพน่ารักของตาหวานมาให้ดูนะคะเพิ่งถ่ายเมื่อกี้นี่เองค่ะน้องนอนน่ารักดีแม่ก็เลยเก็บมาฝากนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ